ทีนี้มาคิดว่าเสียงมาทีอันนี้แค่รูปอย่างเดียวเสียงอะไรอ่ะเสียงเป็นกามอย่างหนึ่งคือว่ารูปแล้วก็เสียงที่สัตว์โลกทั้งหลายติดอยู่ในเสียงขนาดนี้เสียงอะไรบ้างส่วนมากเราเข้าใจว่าเสียงปีเสียงแคนเสียงซอเสียงอะไรก็แล้วแต่จะเข้าใจว่าอย่างนั้นถูกไม่ถูกแต่มันไม่ใช่เท่านั้นคำว่าเสียงไม่จำเป็นจะเป็นเสียงปีเสียงคุยเสียงแคนอะไรทั้งหมดล่ะเสียงที่พูดกันธรรมดาก็ติดเสียงกันได้ตัวสำคัญและขนาดติดเสียงเนี่ยคือระหว่างเสียงสองคนเป็นเสียงที่ติดกันง่ายที่สุดนั่นคือเสียงผู้หญิงและเสียงผู้ชายนี่คือสัมผัสเสียงซึ่งกันและกันการสัมผัสเสียงอย่างนี้ทุกคนเคยได้เห็นประวัติเรื่องปลาโลมาต่างๆเวลาได้เกิดขึ้นมันจะมีผสมพันธ์กันก็ต้องเอาเสียงเป็นตัวสัญญาณสื่อกันคนเราก็เหมือนกันมันจะมีความรักอะไรเกิดขึ้นต่อกันเอาเสียงเป็นสื่อสัญญาณต่อกันเราหลงกันไหมหลงกันในเสียงตัวนี้ส่วนมากเราจะไปตีความหมายว่าเสียงนั่นเสียงนี่เสียงมหรสพข้อมันต่างๆไปหลงกันก็ทุกข์แต่มันนอกไปแต่เสียงที่เรามีต่อกันเป็นสื่อสัมพันธ์ให้กันเกิดความรักกันความชอบกันทำไมไม่นึกถึงเหล่านี้บ้างนี่ของใกล้ตัวเกินไปเลยมองข้ามไปจะพูดอย่างไรให้คนรักเราตัวอย่างผู้หญิงน่ะเขาจะมีวิธีการพูดอย่างไรให้หนุ่มรักเราให้ผู้ชายรักเราหลงเราก็ต้องพูดหรือผู้ชายเช่นเดียวกันจะพูดอย่างไรเสียงนั้นจะออกไปให้ผู้หญิงเกิดความรักเราเกิดความสงสารเห็นใจเราก็ต้องพูดเช่นเดียวกันนี่ต่างฝ่ายต่างพูดในสิ่งที่ตรงกันอันนั้นเรียกว่าความสัมพันธ์มันจะเกิดขึ้นขนาดนั้นนี่เสียงเสียงนี่เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องคือตรงประเด็นที่พระพุทธเจ้าต้องการต้องให้รู้จักตรงนี้นี่ว่ากิริยามารยาทที่เป็นสื่อสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงกันได้จะเกิดความรักเกิดราคะตัณหากันได้คือเสียงตัวนี้ส่วนเสียงอื่นที่ควบงานต่างๆมันเสียงนอกไปก็มีส่วนนะแต่เป็นเสียงเป็นวัยเสริมเท่านั้นเองแต่เสียงจริงๆคือเสียงเรากับผู้ชายระหว่างสองเพศนี้ที่พูดกันรู้ภาษากันคือหลงเสียงกันอดอ้อนกันอะไรบ้างนั่นคือเสียงตัวนี้ส่วนมากเราไม่นึกออกมาคำนี้ตำราก็ไม่ได้พูดคำนี้คือตำราที่พูดในตำราต่างๆว่าเสียงนั่นเสียงนี่เสียงครบงานต่างๆยินดีในเสียงนั่นเสียงนี่มันนอกไปแล้วส่วนเสียงที่ว่ามาเนี่ยตำราไม่ได้พูดเอาไว้แต่ความจริงก็อยู่ที่นี่นี่คนหลงเสียงเนี่ยก็หลงลักษณะอย่างนี้เอง